สวัสดีครับวันนี้มาพบอีกครั้งหนึ่งจากที่ผมถ่ายรูปลงในเพจไปนะครับว่ามีของเล่นใหม่ครับจาก Neo Ani Tactical นะครับก็คงมีหลายคนครับเคยรู้จักกับแบรนด์นี้ไปแล้วนะครับก็วันนี้ของเล่นใหม่มาทดสอบกันดูนะครับอันนี้คือ Anti Slip นี่เทปกันลื่นครับประมาณนั้นครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ครับสำหรับรุ่นอะไรคือไม่มีติ๊กบอกเพราะว่ามันเป็นโมเดลใหม่นะครับตัวนี้ยังไม่ได้นั่นมาก็เลยไม่ติดมันสำหรับรุ่นนี้ครับบล็อก43ก่อนเราจับปืนทุกครั้งนะครับห้ามลืมเด็ดขาดนะครับเคลียร์ปืนก่อนนะครับเรียบร้อยปืนเซฟครับสำหรับบล็อก43มีเนื้อน้ำมันนิดหน่อยครับเดี๋ยวตัวนี้แกะจะซองกันดูดีกว่านี่ผิวมันก็จะประมาณนี้ครับสักๆนิ่มๆนิดๆนึกนะครับตรงนี้เจาะไว้น่าจะสำหรับโลโก้มันแน่นอนนะครับจอห์นวิกแล้วแต่เรียกกันนะครับกำลังฮิตเลยตอนนี้เห็นใครก็ติดกันเยอะนะครับว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันเดี๋ยวเรามาติดกันดีกว่านะครับอันดับแรกนะครับปืนบางท่านก็น่าจะมีน้ำมันเหมือนอย่างปืนผมนะครับก็ต้องเช็ดออกก่อนนะครับเพราะว่ากาวที่ติดกับน้ำมันโดยทั่วไปใครก็รู้กันอยู่นะครับว่ามันไม่ถูกกันนะครับเช็ดออกไปก่อนนะครับเช็ดให้สะอาดนะครับเช็ดจนมั่นใจว่ามันสะอาดไม่มีคราบน้ำมันนะครับถูเข้าไปครับเรามาชิ้นใหญ่กันก่อนเลยดีกว่านะครับตัวนี้แกะออกมานะครับเห็นเป็นอย่างนี้นี่มันก็จะแกะอันนี้ออกมาอีกทีนึงนะครับก็มันจะเป็นกาวแผ่นยางรู้สึกนุ่มมือดีจังก็อันนี้เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับในการแกะในการผมอาจจะดูไม่ถนัดนิดนึงเพราะว่าติดกล้องนะครับก็เล็งๆดูนะครับ
ไม่ตรงลอกแปะใหม่ได้นะครับกาวมันค่อนข้างเหนียวดีนะครับส่วนไหนถ้าเราไม่ชอบใจมันเกินมันอะไรก็ตัดแต่งได้นะครับแต่ผมว่ามันค่อนข้างพอดีหมดเลยนะครับก็สวยอีกนะครับนี่ผมแปะไม่สวยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไล่ใหม่ตัวนี้มุมไหนนะเดี๋ยวลองก่อนมุมนี้แน่ๆเลยพอดีเลยลองอีก1 จุดครับอันนี้ก็น่าจะมันพอดีเกินไปหรือเปล่าเนี่ยออกแบบมาดีนะครับเนี่ยแปะกันให้หมดเลยจอห์นวิกไว้ตรงไหนดีจอห์นวิกบริเวณข้างหน้าศูนย์หลังแล้วกันจอห์นวิกจอห์นวิกโอ้หล่อเลยเท่มากจะไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับไว้ด้านหน้าก็ได้
แต่ผมไว้ข้างหลังนะครับส่วนตัวนี้ผมยังไม่แปะแล้วกันประมาณนี้นะครับนี่ครับ Neo Ani Tactical We make confidence in your grip หนึบดีครับชอบเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกิฟกันลื่นมันหนึบดีหนึบกว่าของเดิมแน่นอนนะครับลอกออกมาก็เมื่อกี้ติดเข้าติดออกก็โอเคนะกาวไม่ลอกไม่ร่อนเลยสวยงามเลยครับทำให้ปืนของเราดูแตกต่างกับปืนคนอื่นนะฮะล็อกเหมือนกันแต่หล่อกว่ามีจอห์นวิกด้วยเพื่อนๆที่เล่นปืนหลายคนก็คงจะรู้จักจอห์นวิกกันดีนะครับฝากไว้ด้วยครับนี่อันนี้ Tactical Clip นะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับ082032 ขออภัยครับ0820306099นะครับมีไลน์ก็แอดได้เลยนะครับผมสุดยอด